สำหรับตัวเองเนี่ยก็เป็นนักออกแบบสิ่งทอที่ทำงานร่วมสมัยนะคะถึงแม้ว่าจะทำงานทอผ้าแต่ว่าใช้เทคโนโลยีแล้วก็ใช้นวัตกรรมเนี่ยในการทอผ้าอย่างตัวผ้าที่ทำงานปกติเนี่ยก็จะใช้โลหะนะคะในการทอทั้งเส้นยืนแล้วก็เส้นพุ่งเลยก็คือ 100% เลยของผ้าเนี่ยก็จะทำด้วยโลหะชิ้นนี้ก็เป็นทองเหลืองนะคะโดยที่เราก็จะดึงให้ทองเหลืองเนี่ยมีเส้นที่เล็กมากสามารถทำเป็นเส้นยืนได้แล้วก็ทำเป็นเส้นพุ่งได้นะคะก็คือเป็นศิลปะเป็นภูมิปัญญาองค์ความรู้แบบดั้งเดิมแต่ว่าผสมผสานกับเทคโนโลยีแล้วก็เมื่อทำทองเหลืองออกมาเสร็จแล้วเนี่ยก็ต้องการที่จะให้มันสื่อสารกับพื้นที่นะคะก็คือเป็นพื้นที่ที่มีประวัติศาสตร์อันยาวนานและด้วยเวลาเองเนี่ยก็ทำให้ตัวพื้นผิวของในพระที่นั่งมุกสันเนี่ยมีร่องรอยนะคะมีร่องรอยของการเวลาก็เลยอยากที่จะให้งานชิ้นที่เป็นทองเหลืองเนี่ยถูกกระทำถูกเวลาเนี่ยกระทำด้วยนะคะก็เลยใช้เทคนิคแบบสมัยอดีตเลยเนี่ยนะคะที่เขาจะทำให้ทองเหลืองเนี่ยเป็นสีดำนะคะเรียกว่ากันบลูนะคะเป็นสารเคมีที่ชื่อว่ากันบลูแล้วก็ทำให้ทองเหลืองเนี่ยเหมือนกับว่าผ่านการเวลามาอย่างรวดเร็วนะคะก็ใช้เทคโนโลยีอันนี้ช่วยแล้วก็โดยตั้งใจที่จะทำให้ลักษณะที่ออกมาบนพื้นผิวทองเหลืองเนี่ยกลมกลืนไปกับสภาพแวดล้อมก็คือตัวผนังของตรงในส่วนห้องมุกสันเองนะคะแล้วก็ต้องการที่จะแสดงให้เห็นถึงว่าการเวลาเนี่ยมันแบ่งเป็นชั้นๆมันมีเลเยอร์นะคะกว่าจะมาถึงทุกวันนี้มันมีเลเยอร์เนี่ยหลายชั้นมากก็จะทำตัวผ้าม่านที่เป็นทองเหลืองเนี่ยให้มีหลายๆชั้นนะคะแล้วก็แต่ในความหลายชั้นนั้นเราก็จะมองเห็นถึงด้านหลังอยู่ดีก็คือว่ามาจากคำพูดที่ว่าเมื่อเราเห็นปัจจุบันเราก็เห็นอดีตนะคะเมื่อเราเห็นตัวผ้าม่านด้านหน้าเนี่ยเราก็ยังจะสามารถถ้าเราให้เวลามองมันมากเพียงพอเราก็จะมองทะลุเข้าไปแล้วก็เห็นสิ่งที่อยู่ด้านหลังของผ้าม่านนั้นก็คือเห็นอดีตว่างานในปัจจุบันถึงจะมีเทคโนโลยีใหม่มาใช้งานแค่ไหนเนี่ยมันก็มาจากภูมิปัญญาแล้วก็องค์ความรู้ในการทอผ้าแบบดั้งเดิมแบบโบราณค่ะ